เพียงทำแบบนี้สัปดาห์ละครั้งผิวหน้าของคุณจะค่อยๆอ่อนวัยลงไปกว่า10ปีเพียงทำแบบนี้สัปดาห์ละครั้งผิวหน้าของคุณจะค่อยๆอ่อนวัยลงไปกว่า10ปีทุกคนพยายามอย่างหนักเพื่อให้ตัวเองดูอ่อนวัยให้ได้ยาวนานที่สุดตอนนี้มีข่าวดีสำหรับคุณต่อไปนี้คุณไม่ต้องค้นหาอะไรให้ยุ่งยากเพื่อจะทำให้คุณดูอ่อนวัยลงไปกว่า10ปีอีกแล้วเพราะข้าวสามารถช่วยคุณได้ประโยชน์ที่ได้จากข้าวสำหรับความงามการรับประทานข้าวดีต่อสุขภาพอีกทั้งยังมีประโยชน์ในด้านความงามอีกเช่นกันคุณอาจจะไม่รู้ว่าข้าวมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระซึ่งเป็นที่รู้กันว่าจะช่วยลดและชะลอการเกิดริ้วรอยในวัฒนธรรมเอเชียใช้ข้าวบดรักษาการระคายเคืองผิวหนังและรักษาสิวคุณไม่ต้องกังวลไปคุณไม่ได้ใช้เพียงเมล็ดข้าวมาพอกไว้บนใบหน้าของคุณแต่คุณจะได้ประโยชน์จากน้ำข้าวอีกด้วยเช่นกันและนี่เป็นสูตรดั้งเดิมโบราณของชาวญี่ปุ่นสำหรับทำหน้ากากข้าวนำข้าวไปหุงเมื่อข้าวสุกแล้วตักข้าว 2-3 ช้อนโต๊ะใส่ลงในน้ำเย็นและคนจนกว่าข้าวจะอ่อนนุ่มระบายน้ำจากข้าวออกใส่ถ้วยน้ำเย็นแล้วพักไว้นำข้าวใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะผสมกับนมและใส่น้ำผึ้งตามลงไปอีก1ช้อนโต๊ะจากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดจนเหนียวเป็นเนื้อเดียวกันนำส่วนผสมมามาร์กไว้ที่ลำคอและใบหน้าของคุณทิ้งไว้30นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำข้าวที่คุณเก็บไว้ผลลัพธ์ผิวของคุณจะนุ่มชุ่มชื้นขึ้นและริ้วรอยต่างๆจะลดลงอีกทั้งมันยังช่วยปรับสีผิวของคุณให้ดูสว่างสดใสและอ่อนเยาว์มากขึ้นการใช้มาร์กข้าวเพียงสัปดาห์ละครั้งให้ผลลัพธ์ออกมาอย่างน่ามหัศจรรย์คุณควรทำเป็นประจำเพื่อความงามของตัวคุณขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะอย่าลืมกด Subscribe นะคะ